สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นกระปุกนะครับเป็นกระปุกพลาสติกกระปุกขนมที่เราไม่ได้ใช้แล้วทีเนี้ยจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานจะทำเป็นลักษณะของบรรจุภัณฑ์เป็นนำมาใส่ขวดน้ำยาล้างจานนะครับก็ค่อนข้างใหญ่ใช้ได้ปริมาณเยอะนะครับเราจะใช้หัวปั๊มจากตัวนี้ครับตัวนี้ก็คือสภาพคือรั่วแตกแล้วครับจะใช้ในส่วนของตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวดเหลือใช้โลเหลือใช้ครับผม